วัสดีครับพวกเรา Baby Home Home เด็กบ้านเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวในรูปแบบใหม่นั่นก็คือภูเขาหลังบ้านพวกเราเองค่ะก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยระหว่างทางเราต้องผ่านสวนยางนะคะเล่นงามเลยค่ะกิ่งไม้เต็มไปหมดเลยนะครับเดินต้องระวังกิ่งไม้ด้วยครับเดี๋ยวจะสะดุดล้มครับนี่คือฟลอกยางนะคะมันสวยมากเลยค่ะมีขี้ยางติดอยู่ด้วยค่ะเดินไปเลยนะครับว้าวเดินไปเลยนะครับไปกันเลยค่ะเพื่อนๆตามฟิวมาสิคะเฮ้ยเห็ดเห็ดอะไรวะเห็ดพี่ฟิวนะระวังนะพี่ฟิวกินได้ก็ได้ไม่ใช่นิดนึงสวยยอดเลยนะครับว้าว โอ้ยเจ็บอ้อน้ำอ้อน้ระวังนะครับยากค่ะดอกนี้สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆว่าน้องฟิวน่ารักไหมคะนี่ค่ะมีต้นไม้หลากหลายมากเลยค่ะแต่เป็นต้นไม้ป่าหมดเลยนะคะนี่ไปกันต่อเลยค่ะโอ้ตอนนี้ก็เป็นเส้นทางขึ้นเขาแล้วนะคะไปต่อเลยค่ะเดี๋ยวจะชุ่มชื่นเลยค่ะมันเริ่มมืดเลยนะคะไม่มีแสงเลยระวังดีโอ้ยสีฟ้าสวยมากเลยนี่เฮ้ยสวยเฮ้ยสีฟ้าด้วยทำย้อมสีหรือเปล่าต้นอะไรเนี่ยครับใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับไหนครับพี่บ๊อกนี่ครับนี่ใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับเหมือนจะเรื่องแสงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเป็นสีฟ้าเฮ้ยหันมาตอนนี้หางยุงเลย มันเปลี่ยนสีได้ดู เฮ้ยพี่ฟิวครับอยากแหบครับอยากแหบอย่ารีบดูอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวดูน้องนะอยู่นี่นะค่ะมดเต็มเลยเฮ้ยนี่ครับคนขอนไม้อย่างนี้ชื่องอกครับเป็นตางอกนะครับนั่นเป็นอะไรกับหัวระวังหัวด้วยครับ ต้องมีสติ๊กเกอร์เลยนี่มันเล่นได้ด้วยนะนี่นะครับลูกยางนะครับนี่เป็นลูกยางพารานะครับครับ โอ้ย หล่นนี่นะครับลูกยางเต็มไปหมดเลยนะครับทางนี้ลกนะครับ
นะครับปืนจะไม่หมดเลยนะครับตรงนี้ ธรรมชาติยังสวยงามอยู่นะคะ เออรถใกล้ตรงบ้านตรงนี้ครับมันคงโดนพายุนะคะ โอ่งเลยเหรอ ต้นนี้ใหญ่มากเลย นี่นะครับต้นไม้มันหักไปแล้วครับ นี่น่ากลัวจังอะ ต้นไม้ใหญ่ น่ากลัวมากเลย ตรงนี้มันธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ ไปวะตรงนี้ใบไม้แห้งนะคะใบไม้สีดำค่ะ ใบไม้แห้งครับ มีผลของต้นอะไรเนี่ย เหมือนมังคุดเลย เฮ้ย มังคุดจิ๋ว มันลูกดอกเข็มอ่ะอู้เอาลูกหัวใจเฮ้ยใบไม้หัวใจครับนี่นะครับต้นไม้ก็จะโค้งตามแรงลมนะครับตัวนี้นะครับสูงมากเลยนะครับตอนนี้นี่นะครับลงไปข้างล่างครับเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวพวกเราจะพาเพื่อนๆไปชมจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยนะครับคือจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นยอดคล้ายๆกับยอดเขานะครับมีโขดหินสวยๆเต็มเลยนะครับตามไปเลยครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปในอุโมงค์นะคะ มันชมความสวยงาม ล มัน นะ ต้ คะ องเคลียร์ทางจริงไหมครับ รับรองว่าเข้าไปแล้วคุ้มแน่นอนค่ะ เราเข้าไปกันเลยนะครับ รกมากเลยค่ะต้องไปต่อเด็กในเมืองจะไม่รู้นะคะว่ามันสนุกทีมก้าจะโอ้จริง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวข้างบนนู้นกันนะครับ ไม่ถึงกับสูงมากหรอกครับเพราะมันอันตรายมันเป็นบันไดธรรมชาตินะคะ ขึ้นมาแค่นี้ก็เห็นวิวแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยครับ ตามช่องพวกเราด้วยนะคะ Baby Homo เด็กบ้าน